แก้วค่ะnext highlight next minuetto
วนให้แล้วนะคะ น้องทำได้แล้วก็ซ้อมให้คล่องๆค่ะอ่ะบอกบายบายแม่ไหม บ๊ายบาย เออ